สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องไบเรนเทนะครับถ้าตอนนี้เราเดินเควสมาจะถึงเอ็นเกมแล้วก็คือเลเวล70นะครับในแพท70ตรงนี้แล้วนะครับผมจะเริ่มทำอะไรดีนะครับก็หลักๆเลยพอเราเอ็นเกมแพท70แล้วนะครับเราจะต้องเริ่มคราฟอุปกรณ์มาสวมใส่นั่นเองนะครับผมก็นะครับแน่นอนว่าเราก็ต้องเป็นการเคลียร์จี้ในแต่ละวันเพื่อที่เราได้ทองมานะครับและแน่นอนว่าเราต้องลงดันเจียนด้วยนะครับผมอันนี้คือสิ่งที่เราทำหลักๆเนาะนะครับทีนี้เป้าหมายการเติบโตของตัวละครตอนที่เอ็นเกมเราก็คือเราจะมีตอนนี้ก็คือดูจากในตัวหน้าคราฟได้เลยนะครับเปิดช่องกระเป๋ามาแล้วไปตรงหน้าคราฟนะครับผมนะครับแล้วก็เราจะเห็นว่ามีอุปกรณ์ตั้งแต่อาวุธไปจนถึงประดับเลยนะครับผมซึ่งโอเคไปที่อาวุธก่อนอาวุธตอนนี้นะครับถ้าว่ากันเรื่องของเอ็นเกมของเวพอนอาวุธเลยเนี่ยก็คือจะเป็นอาวุธควีนนะครับจะเรียกว่าอาวุธควีนเพราะว่าจะใช้ตัวของตัวเศษอาวุธควีนนะครับในการเศษอาวุธควีน2อันเนี่ยในการมาคราฟอาวุธตรงนี้นะครับแต่ว่าเบื้องต้นเนี่ยนะครับอาจจะยังไม่มีแน่ๆนะครับผมเพราะฉะนั้นแล้วนะครับโดยทั่วไปแล้วเราจะเริ่มต้นกันที่อาวุธตรงนี้ครับแต่ว่าเรามาเล่นแพท70เราจะมาเริ่มต้นที่อาวุธตัวของ65 Epic 2ตรงนี้นะครับผมก็คือจะเป็นสายธาตุนะครับอันนี้พูดถึงส่วนอาวุธก่อนนะครับก็คือเป็นอาวุธธาตุนะครับก็คือจะเคลือบธาตุให้เรากับอาวุธคลินะครับผมที่จะเพิ่มความแรงในส่วนของตัวคลินะครับแล้วก็ได้โอกาสติดคริติคอลนะครับผมซึ่งโดยปกติแล้วถ้าไม่ใช่อาวุธควีนก็จะแนะนำเป็นอาวุธคลิกันนะครับผมอาวุธคลิจะแรงกว่านะครับผมแล้วก็นะครับได้มายังไงนะครับอาวุธตรงนี้นะครับวิธีการได้มาก็คือถ้าตอนนี้เราเป็นอาชีพคาม่าสเลเยอร์เนี่ยนะครับทำต้านเวทถึง 7,800 เนี่ยเราได้อาวุธฟรีเลยนะครับแต่ว่าถ้าเกิดว่าไม่ได้มาด้วยวิธีนี้เราเล่นอาชีพอื่นนะครับผมนะเราก็ต้องมาลงตัวของนะครับอาบิสอาบิสตรงนี้นะครับโดยที่มันจะได้รางวัลตรงนี้ครับมันจะสุ่มนะครับสุ่มอาวุธแบบเยอะแยะมากนะครับผมนะครับสุ่มชุดด้วยนะครับเนาะซึ่งถามว่าการที่จะได้มาแบบนี้ก็เป็นการวัดดวงพอสมควรเนาะนะครับเพราะงั้นโดยปกติแล้วนะครับจะใช้สิ่งที่เรียกว่าการอธิษฐานตรงนี้ครับผมนะครับแล้วเราก็เลือกอาวุธที่เราอยากจะได้ตรงนี้นะใส่เข้าไปนะครับใส่เข้าไปแบบนี้ นะครับเราก็เอาก้อนเหลืองตรงนี้นะครับวิธีได้มาก็คือได้มาจากการย่อยพวกนี้แหละเวลาลงอบิตหรือไม่ก็ไปซื้อมาในตลาดก็ได้ครับมาอธิษฐานนะครับผมซึ่งมันก็จะเพิ่มโอกาสในการได้ตรงนี้เวลาเราลงนะครับถ้ารีบก็ใส่ไป500ก้อนเลยนะครับเพราะว่าถ้าได้อธิษฐานเราก็ได้ลุ้นแป๊บเดียวมันก็ได้แล้วครับแต่ถ้าเกิดไม่รีบอะไรไงก็สัก100-200ก้อนก็ได้แล้วนะครับ นี้นะครับอันนี้คือวิธีในการได้อาวุธมานะครับหรือไม่ก็อีกวิธีหนึ่งก็คือนะครับเราเก็บไอตัวเศษอีพิกตรงเนี้ยนะครับแล้วก็คราฟจากไออาวุธลูมินไนท์เนี่ยขึ้นไปนะครับก็ได้เช่นกันนะครับผมครับก็ส่วนใหญ่ก็แนะนำวิธีอธิษฐานครับแต่ถ้าเล่นคามาสเลเยอร์ก็จะง่ายหน่อยครับพูดตรงๆว่าเกมมันสนับสนุนให้มาเล่นอาชีพใหม่เนาะ นะครับก็เป็นอาชีพที่สนุกนะครับ ถ้าวิธีง่ายๆก็ลองคามาเซเลเยอร์ได้นะครับผมแล้วต่อไปคือเราอัพขั้นเป็นอาวุธ70ขั้น1ตรงนี้นะครับผมซึ่งสิ่งที่เราต้องใช้ก็คือแหวนนะครับแหวนแบ็กเฟเธอร์นะครับที่เป็นวัตถุดิบคราฟนะครับแล้วก็ตัวของหน้ากากนะครับตรงนี้ใช้จำนวนตามนี้เลย5กับ135ตรงนี้นะครับตรงจุดที่เราได้มานะครับนี้เลยสอนนี้เดี๋ยวจะง่ายกว่านะครับนี่นะครับพอกดเสร็จปุ๊บเนี่ยมันจะบอกว่าสิ่งที่เราได้เนี่ยซอสเนี่ยมันจะได้จากไหนนะครับมันจะได้จากตรงดันเฟเธอร์แลเนี่ยตรงนี้ดันนี้นะครับเราจะได้2สิ่งนี้มานะครับก็ลงได้อาทิตย์ละ3ครั้งนะครับผมเราก็สะสมจนคราฟอาวุธเนี่ยอันนี้ก็คือวิธีการเล่นเกมนี้เป็นอย่างนี้นะครับแล้วก็ค่อยๆสะสมไปนะครับตรงนี้นะครับลงดันตรงนี้มาแล้วก็แน่นอนว่าผมเอาตัวมาทิ้งไว้ที่แบบนี้เพราะว่ามันก็สามารถที่จะมีให้นะครับแป๊บหนึ่งนะมันก็จะมีให้แลกเหมือนกันเนี่ยนะครับผมเนี่ย20นกได้แหวน1อันอย่างนี้
นะครับก็มีวิธีแรกด้วยเช่นกันนะครับลงวุธนะต่อไปนะครับก็จะมาที่ตัวตั้งแต่หัวถึงรองเท้าเลยนะครับหัวถึงรองเท้าตรงนี้เหมือนเดิมนะครับไอชิ้นนี้เราลงอบิสนะครับได้มาเหมือนเดิมเลยนะครับหรือคราฟเอาก็ได้นะครับอันนี้นะครับพอเราได้มาเนี่ยเวลาได้เนี่ยครับมันจะได้มาแบบสีอะไรก็ได้ครับมันจะมีแล้วแต่อาชีพเลยครับมันจะมีสีหมวกสีแดงนะครับหมวกสีน้ำเงินนะครับหรือหมวกสีแบบสีผมเรียกสีเทาแล้วกันเนาะนะครับคือได้มาเนี่ยไม่ใช่ปัญหานะครับคือได้มาแล้วเราก็สามารถที่จะเลือกแปลนตรงเนี้ยคราฟขึ้นมาเป็นหมวกแบ็คเฟเธอร์ได้นะครับมันจะเป็นอันเดียวเลยทุกอาชีพก็คืออันนี้เลยนะครับก็ใช้ได้จากดันตัวของดัตเฟเธอร์เช่นกันเกมมันจะเป็นอย่างนี้เลยเนี่ยก็คราฟไปไล่ไปเก็บวัตถุดิบคราฟไปเรื่อยๆนะครับโดยที่ระหว่างที่เราเก็บอันนี้เราสามารถที่จะมาลงคาเคนนะครับเนี่ยดันเก็บนะครับเพราะพอเราทำเว็บแบ็คเฟเธอร์ต่อไปเสร็จปุ๊บเราก็ต้องไปทำตัวของเซต EPIC 2 ของเลเวล70นะครับผมอยู่ดีซึ่งไอ้พวกนี้ก็จะเป็นวัตถุดิบของดันที่ได้มาจากดันคาเคนแหละนะครับซึ่งไอ้ก้อนหัวใจอันเนี้ยก็จะมาจากดันคาเคนสปินตรงนี้นะครับแล้วก็ได้หอยด้วยนะครับแน่นอนว่าหอยก็ได้จากดันคาเคนที่เป็นตัวของฮาร์ดด้วยเช่นกันตรงนี้นะครับนี่ผมแนะนำเผื่อไปเลยก็คือคาเคนฮาร์ดก็จะดรอปตัวของหินหัวใจมานะครับเป็นตัวหัวใจหินนะครับโกเลมนะครับเนี่ยเราก็คราฟอันนี้เสร็จปุ๊บใช่ปะเราก็ลงดันอันนี้รอได้เลยนะครับเพื่อคราฟตรงนี้ไปนะครับอันนี้ก็คือจะตามทันเลยนะครับได้มาถึงตรงนี้นะครับแล้วก็อัปเกรดถัดไปก็เป็น70ขั้น3ซึ่งตอนนี้เราเล่นกันอยู่ตรงนี้นะครับก็ลงดันฮาร์ดนั่นเองนะครับก็ตั้งแต่หมวกเสื้อถุงมือกางเกงรองเท้าเลยนะครับแต่ถ้าเกิดมีคำถามว่าเราเล่นเซตไหนดีนะครับผมก็นะครับมีทำคลิปได้แล้วสามารถที่จะไปย้อนดูในช่องได้นะครับแต่ว่าเอาแบบกระชับเลยนะครับอันนี้กระชับในคลิปนี้เลยก็คือถ้าเซตของทัดออฟมาลิกเนี่ยก็จะเหมาะสำหรับอันนี้คือแรงนะครับตีแรงนะครับเหมาะสำหรับคนแต่ว่าต้องเป็นคนที่มีจารึกครบแล้วนะครับก็คือจารึกก็คือตัวนี้นะครับ inscription เนี่ยตรงเนี้ยนะครับเนี่ยนะครับต้องเลเวล9อย่างนี้เลยนะคือทุกอันต้องเลเวล3ซึ่งได้มาค่อนข้างยากนะครับผมแต่นี้เกมแจกค่อนข้างเยอะแต่ก็ไม่ใช่ว่าเราจะได้อันที่เราต้องการนะครับผมอันนี้คือก็จริงๆก็ถ้าถามว่ามาเล่นใหม่ก็เป็นเซตที่พูดตรงว่าไม่แนะนำแล้วกันเนาะนะครับเพราะว่าจารึกน่าจะไม่ครบแน่ๆนะครับเซตตัวของผีเสื้อเป็นเซตดาเมจเหมือนกันเราได้ถึกได้ฮิลด้วยนะครับผมนะครับก็ถือว่าเป็นเซตที่ผมค่อนข้างเชียร์เลยนะครับเพราะว่าถ้าอาชีพคาร์มาเซเลเยอร์ผมเทสมาแล้วดาเมจแทบไม่ค่อยต่างกันเลยนะครับแอบไปทางผีเสื้อดีกว่าด้วยนะครับเพราะว่าได้ถึกได้ฮิลนะครับได้แรงด้วยนะครับเนาะก็แล้วก็ใช้จารึกในการใช้คือแค่เลเวล7เราสามารถใส่จารึกแบบว่าใส่3ชิ้นใส่เลเวล3 1ชิ้นแล้วก็เลเวล2อีก2ชิ้นนะครับซึ่งมันทำให้เราลดภาระในการหาเลเวล3อย่างเดียวไปได้เยอะมากๆนะครับการเล่นมันจะยืดหยุ่นมากๆเลยนะครับผมส่วนของตัวเบเฮมอสอันนี้มันจะเป็นประเภทแบบแปะดีบัฟนะครับแปะดีบัฟนะครับก็ช่วยลดเกาะช่วยให้ลดเกาะให้ทีมหรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับผมก็เหมาะสำหรับคนที่คิดว่าเราจะเล่นเป็นแนวซับพอร์ตนะครับผมคิดว่าดาเมจเราไม่ได้แรงแต่ว่าช่วยปาร์ตี้ให้มันแรงๆแล้วกันเนาะนะครับก็จริงๆก็เชียร์เลยว่าขอเป็นพวกสายกะที่เป็นเกลียวแสงดีกว่านะครับแต่อาชีพอื่นไม่จำเป็นต้องซับขนาดนั้นนะครับผมก็เชียร์ไปทางตัวกิมเมอร์สเกลดีกว่านะครับเพราะทุกคนก็การที่เราดาเมจแรงแล้วก็ช่วยให้ปาร์ตี้เรานะครับจบไวด้วยเช่นกันนะครับนะครับก็แนะนำแบบนี้เลยสำหรับเซตตรงนี้นะครับง่ายๆสั้นๆเลยนะครับเราสามารถที่จะเก็บอุปกรณ์หลังวันเราเพิ่งมาเล่นเนี่ยเราดองดันเนี่ยเราสามารถเก็บวัตถุดิบพวกนี้ได้เหมือนเนี่ยไม่ว่าจะแหวนหน้ากากนะครับหัวใจหอยแล้วก็หินหัวใจตรงนี้นะครับเก็บได้หมดเลยแล้วพอครบเราก็ไล่คราฟไปเลยนะครับเรียงไปเลยเนาะนะครับผมก็พยายามทำให้มันคราฟเป็นเซตไปก่อนบางทีเราไม่ต้องรีบคราฟก็ได้เช่นโอเคเราทำแม็กเฟเธอร์5ชิ้นก่อนอย่างเงี้ยนะครับได้แล้วก็เริ่มมาทยอยทำตรงนี้ก่อนก็ได้นะครับก็นะครับมันจะมีวิธีการผสมเซตอยู่ด้วยเช่นกันหมายถึงว่าแบบสมมติใส่อันนี้5ชิ้นอยู่แล้วก็ไปเอาอันนี้หมวกชิ้นนึงไปเป็นกิมเมอร์สเกลรออะไรอย่างเงี้ยได้นะครับผมใส่ทดแทนกันได้นะครับเป็นทดแทนเซตได้นะครับผม
ไม่ยากเลยนะครับก็คือเราก็เล่นตรงเลยเกมนี้ลงดันได้ของมาครับตัวละครเติบโตนะครับผมส่วนในส่วนของตัวประดับก็คือนะครับอันเนี้ยก็ได้จากดันอบิสเหมือนกันก็คือไปลงนรกนะครับที่เราเคลียร์จี้ทุกๆวันนะครับก็คือเนี่ยต้องมานะครับมันก็จะได้มานะครับผมตรงนี้นะครับได้ชิ้นนี้เลยนะครับง่ายๆนะครับอยากได้ชิ้นไหนขาดอะไรชิ้นหนึ่งเป็นพิเศษเราไปอธิษฐานได้เหมือนกันนะครับเพื่อที่อยากได้สร้อยนี้ยังเลยอะไรเงี้ยนะครับผมก็มี3สีเหมือนเดิมนะตอนนี้นะครับซึ่งยอดนิยมตอนนี้จะเป็นตัวของประดับแดงนะครับซึ่งก็แน่นอนว่าตัวเราเนี่ยพอเรามีเก็บเกรดขาว2เกรดเนี่ยเราจะสามารถที่จะมีดาเมจแรงขึ้นได้ 20% นะครับผมมีตัวคูณเพิ่มอีก 20% แล้วกันเนาะนะครับก็เซตอะไรที่มันทำให้เร่งในโซนนั้นได้ไวๆก็จะช่วยได้ดีคือเซตแดงนะครับผมแล้วก็สกิลตัวของที่เรียกว่าฟินิชเชอร์หรือเราเรียกกันว่าอันติเนี่ยนะครับในเกมนี้จะค่อนข้างแรงมากนะครับผมที่เรียกว่าดาเมจส่วนใหญ่มาจากตรงนั้นนะครับกลายเป็นว่าแพทเมตาตอนนี้มันกลายเป็นว่าเราโยนสกิลไปเพื่อเก็บเรโซแนนต์นะครับแล้วพอมีเรโซแนนต์ปุ๊บเรากดอันติตั้มใส่บอสนะครับนั่นคือวิธีการที่แรงที่สุดเพราะงั้นตอนที่เรากดอันติเรามีตัวคูณบัฟอะไรเยอะๆเนี่ยมันก็จะดีนะครับก็คือประดับแดงนั่นแหละนะครับประดับแดงมันค่อนข้างเล่นง่ายด้วยนะครับผมนะครับไม่ได้ยากขนาดนั้นนะครับจำแค่ว่าเรากดเรโซแนนต์กดก่อนกดอันติเท่านั้นเองนะครับดาเมจมันจะแรงที่สุดเลยนะครับส่วนประดับฟ้าหรือว่าตัวเทาเนี่ยนะครับมันก็แล้วแต่แล้วอันนี้สุดท้ายดาเมจมันก็ไม่ได้ผมว่ามันไม่ได้รู้สึกว่ามันหนีกันมากมายอะไรขนาดนั้นนะครับมันแล้วแต่สไตล์กันเลยแล้วกันถ้าแบบรู้สึกว่าไม่ชอบกดเรโซแนนต์อะไรอย่างเงี้ยนะครับอยากให้ดาเมจทุกสกิลมันเฉลี่ยพอๆกันอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมก็ไปเล่นเป็นประดับฟ้าหรือเทาก็ได้เทาก็คือเน้นเรื่องลดคูลดาวน์นะครับง่ายๆเลยส่วนฟ้านี้ก็เป็นตัวคอมโบเยอะๆตัวไหนคอมโบฮิตเยอะๆแล้วก็มีเงื่อนไขคือบอสต้องอยู่ในวง นะครับซึ่งบอสเกมนี้มันค่อนข้างดิ้นนะครับฟ้าแอบยากนิดนึงคือเวลามันบัฟขึ้นแล้วบอสไม่อยู่แถวนั้นก็คือไร้ประโยชน์นะครับคือเราก็ต้องอยู่ในวงนะครับผมเพื่อได้บัฟจากมันนะครับก็ถ้าเอาง่ายแบบถอดสมองเลยสกิลไปลดคูลดาวน์ว่าอันนี้เลยประดับลดคูลดาวน์นะครับผมก็คิดว่าน่าจะดีที่สุดในการถอดสมองครับอันนี้ก็มีการเล็งมุมในการใช้สกิลหน่อยนะครับผมก็อัพขั้นไปก็ใช้แค่ตัวของเราใช้แค่ตัวของตัวอันนี้ผมเรียกเมจิเทียมนะครับเมจิเทียมเลเวล 65-70 นะครับผมก็ได้จากการตรงนี้เลยนี่สังเกตตรงนี้ได้จากลงอบิสแล้วก็ลงนะครับคอนเควสก็คือตัวพิชิตนะครับผมก็คนอบิสจะได้เยอะที่สุดครับผมก็600อันนะครับใช้600อันนะครับก็ไม่ได้หายากอะไรขนาดนั้นนะครับประมาณนี้ก็อัปเกรดไปนะครับเท่านี้เองเหมือนกันเลยอันนี้ก็คือประดับ5ชิ้นอุปกรณ์5ชิ้นตรงนี้เนาะส่วนของตัวลิลิกอันนี้ไว้หลังๆเลยนะครับอันนี้ไว้หลังๆเลยแล้วกันนะครับอันนี้คือเราคราฟได้นะอันนี้ก็คือคราฟไปตามดันนะครับอันนี้ได้มาจากดันของตัวอโพคาลิปลอสลูดนะครับอันนี้ไว้ที่หลังๆเลยตอนนี้ผมยังทำไม่ได้เลยนะครับผมคราฟไม่พอนะครับทีนี้ถามว่าไอ้ที่ผมพูดมาพวกนี้เนี่ยตอนนี้มีทางลัดช่วยเหลือของเกมไหมนะครับมันก็มีนะครับสำหรับคนที่เล่นคาร์มาสเลเยอร์หรือว่าเพิ่งกลับมาเล่นหรือมาเล่นใหม่อย่างเงี้ยนะครับมันจะมีพาร์ทขายนะครับหรือนะครับทำกิจกรรมอะไรอย่างเงี้ยได้มานะครับช่วยเนี่ยนะครับตรงเนี้ยนะครับก็จะได้อุปกรณ์มาเนี่ยนะครับนี่ครับพร้อมใช้เลยนะครับนี่พร้อมใช้เลยอันนี้คือมาถึงนี่เลยนะถึงกิมเมอร์สเกลนี่เลยนะครับก็คือตัวอุปกรณ์70เลยนะครับ70ขั้น2เลยนะครับอันนี้ก็มาคือได้ทันทีเลยอะง่ายๆนะครับว่าตอนนี้ก็อยู่ตรงนี้กันนะครับแล้วก็กำลังคับชิ้น70ขั้น3กันนะครับก็พูดเลยว่าคือกลับมาเล่นใหม่เนี่ยก็อันนี้แค่ให้รู้เฉยว่าเกมมันรันยังไงแต่เอาจริงๆแล้วก็เราทำกิจกรรมเราก็ได้อุปกรณ์มาสวมใส่นะครับถึงแม้ว่าเราไม่เติมเราก็ได้อุปกรณ์มาใส่อยู่ดีนะครับผมแต่ถ้าเกิดเติมบางทีมันมีพาร์ท350 บาทอย่างเงี้ยนะครับเนี่ยช่วยได้นะครับพาร์ทตรงเนี้ยเนี่ยถ้าเติมก็จะได้อันนี้ไอประดับ2ชิ้นอันนี้ไม่ยากผมบอกเลยนี่หาไม่ยากนะครับผมแล้วก็อันนี้ชิ้นหนึ่งอันนี้ดีนะครับนี่อีกชิ้นหนึ่งดีนะครับแล้วก็ได้จานลึกมันก็โอเคผมว่ามันได้2ชิ้นใหญ่มันคือ2ชิ้นใหญ่นะไอ้ที่ผมว่าเนี่ยอันนี้คือใหญ่นะครับใหญ่แบบเรื่องใหญ่เลยได้มานี่คือโห
เขาฟาร์มกันเป็นเดือนนะครับกว่าจะได้มานี่คือ300 กว่าบาทได้แล้วนะครับผมก็เชียร์นะครับมันจะได้ทันนะครับมันจะได้ทันเพราะว่าตอนนี้คือพอเวลาทันเสร็จปุ๊บเนี่ยนะครับทันเนี่ยคือทุกคนมันก็มาอยู่ตรงนี้กันหมดไงนะครับก็เตรียมพร้อมสำหรับดันถัดไปที่เราจะอัปเกรดระดับตรงนี้นะครับก็คือกลายเป็นว่าคนมาเล่นใหม่ก็เราก็จะมีหมดนี้เลยครับนะครับมีหมดเลยนะครับอุปกรณ์พร้อมแบบอย่างเงี้ยเลยเหมือนผมเลยจะมีหมดเลยนะครับอาจจะยกเว้นอาวุธควีนอันนี้นะครับเพราะว่าอาวุธควีนตรงเนี้ยเนี่ยก็นะครับมันต้องอธิษฐานมันต้องอันนี้นะครับไม่ต้องลงนะครับแค่ไปกดรัดดันได้เลยนะครับรัดดันได้เลยเราเอาเศษตรงเนี้ยมา2 อันนะครับเนี่ยหัวบนล่างนะครับผมเนี่ยบนล่างมารวมกันก็ได้อาวุธเมื่อกี้นะครับผมก็ถามว่าได้ยากไหมก็ได้ยากอยู่นะครับผมไม่ใช่ยากธรรมดานะครับก็เอาเรื่องนะครับ ยากอยู่นะครับผมแต่ก็ไม่เกินความพยายามนะครับถ้าเราจะเอาถามว่ามันไม่มีมันเล่นไม่ได้เลยไหมไม่ได้ไม่ใช่นะครับมันเล่นได้ปกติเลยนะครับผมก็เพิ่งมีนะครับมันก็นะครับบางทีเราเล่นอันนี้ไปก็แรงเหมือนกันนะครับผมมันเป็นเรื่องของสแตทที่ต่างกันนิดนึงประมาณนี้ครับทุกคนนะครับก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์นะครับสำหรับคนที่กำลังงงเดาทางไม่ถูกว่าเราจะเริ่มต้นตรงไหนยังไงนะครับก็คราฟของตามนี้เลยนะครับสำหรับอุปกรณ์สวมใส่เนาะอันนี้เป็นพาร์ทของอุปกรณ์สวมใส่นะครับก็ถ้าชอบฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับแล้วก็แค่ดูก็เป็นกำลังใจให้มาทำช่องต่อๆไปมากๆเลยนะครับก็ขอบคุณทุกคนมากเลยครับเล่นเกมกันให้สนุกนะครับผม